ต่างอำเภอนะเสบียงเพียบไม่มีไม้ก็กินได้นะคะดูถึงแล้วหน้าวัด วิเคราะห์บรรยากาศดีมีคลองด้วยมีนกด้วยมาที่เชียงทองไหว้พระที่ทองพระกันนะเห็นครับหาจากตลาดเนี่ยครับในคณะสงฆ์เองนะพี่น้องท่านใดจะร่วมบุญตามที่การลงทุนค่าเพื่อเพียงนะจากพระสงฆ์ครับร่วมทำบุญสร้างสลาการเรียนด้วยนะครับพอพลังจากหลวงพ่อพี่น้องจากพระสงฆ์ไปบอกนะครับก็บอกว่าถูกนะเราก็พูดได้นะเข้าไปดูกันไหน เพิ่งมีตัว อันนี้ของจริงเหรอ ของ ของเราเหรอเราจะพาไปดูพื้นที่เล็กๆปลูกนาได้ปลูกข้าวได้ไหมใหญ่จ้ะ ใหญ่มาก ใหญ่มากนี่ก็ร้อย โลเท่าไหร่คะ ขาย180ลูกไม่อยากขายถูกด้วยนะทำเองด้วยดูมือฟันไม่โกหกกันเลย อยากให้กินปลาท้องนามาแล้วนะลูกโลนึงเนาะ ต้องกระดูกหมูก็อร่อย ตัวใหญ่ไปเลย100เดียวลูก ใหญ่ถุงเท่าไหร่ใหญ่ ก็ใจน้องนี่ขายตลาดได้100เนี่ยขายตลาดนี่มาตลาดนี่มั้งนะมันนี่มาตลาดนี่มันนี่เขาทอดมาใหม่ๆน้องเขาอยากขายน้องโฆษณาหน่อยไปลงช่องเก็ตได้ด้วยนะ ร้านนี้ซื้อขนมร้านนี้ด้วย จ้ามาซื้อขนมร้านป้ามั้งเนาะ ปักตองแล้วอะไร มีกรอบแล้ว2 กล่องลูก มันม่วง มีกรอบที่ป้าขายอยู่ มีกรอบ รวมได้ลูกมีกรอบก็ราคาเดียวกันได้เลย25 บาทค่ะเอาหมดเลยไหมป้าเอา20 บาท2 กล่อง40 เอาอย่างอื่น เอาอย่างอื่น เนี่ยไม่ต้องเอามา2 กล่อง เนี่ยฟักทอง ผมว่าเอามา2 กล่องถ้า2 กล่องลดให้หมดให้กล่องเดียวเนาะเอามาใส่นี่ตะกิ๊กใส่ด้วยกัน50 บาทอย่างนี้25เหมือนกันป้าตังค์ขึ้นเลยเดียวกันป้าจะขายให้แกให้หมดเอา20 บาทเพราะอย่างเดียวกันมัน20ก็2อย่างขึ้นเลยไม่มันจะเราจะให้เอานี้หมดเราก็จะไม่มีนะคู่กัน นั่งรอถ่ายรูป รอถ่ายอ่ะรอเลี้ยงอยู่อ่ะใครชื่อเลี้ยงก่อนหวานแย้มมาไงถ่ายรูปเนี่ยตัวนู้นมาแล้วตัวขาว บรรยากาศดีนะเนี่ยนะดีมาก ถ่ายต้นโพแล้วเนี่ยต้นโพคิ้วไหล ๆลมเย็น ได้ตลอดเวลา กันเราไปวัดอะไรกัน คุ้มท่าเมาส์ แต่มันตลก ลืมที่ เราจะไปไหนกันต่อ ไปวัดคุ้มท่าเธอ วัดคุ้มท่าเรา โอเค